สวัสดีครับถ้าพูดถึงรถในกลุ่มมิดไซส์คาร์รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นค่ายญี่ปุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและเหมาะกับการใช้งานในยุคนี้เนื่องจากว่าเป็นระบบไฮบริดที่สำคัญราคามือสองตอนนี้ถูกมากๆครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ทุกอย่างครบจบที่ราคาอะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพคอยจุดระเบิดสายหัวเทียนก้าวอเนกประสงค์มอเตอร์ปั๊มติ๊กลูกลอยครบชุดผ้าเบรกมอเตอร์พัดลมที่ท็อปเพอร์ฟอร์แมนซ์เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่งสุดยอดแห่งความคุ้มค่าอย่าง Westlake Toyota Camry 2.5 HV Premium ขอขอบคุณ CG Auto Car ชื่อรถคันนี้ไหมลุงทดลองขับและรีวิวใครสนใจดูรายละเอียดได้ที่คอมเมนต์ครับ Camry เป็นรถในกลุ่ม Mid Size Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Toyota และถือว่าเป็นรถขายดีอันดับ 2 ของค่ายนี้เป็นรองก็แค่ Toyota Corolla เท่านั้นเปิดตัวครั้งแรกในปี 1991 ในแบบ Wide Body จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 7 เจนครับ เจนที่ 1 XV10 ในปี 1991 เจนที่ 2 XV20 ในปี 1996 เจนที่ 3 XV30 ในปี 2001 เจนที่ 4 XV40 ในปี 2006 เจนที่ 5 XV50 ในปี 2011 เจนที่ 6 XV70 ในปี 2017 และเจนที่ 7 XV80 ในปี 2003 รหัสที่ลุงพูดถึงนี้คือรหัสสากลนะครับแต่รหัสในบ้านเรา 2 เจนแรกเขาจะเรียก SXV ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาจะเรียก ACV ครับถ้าสังเกตดูนะครับเราจะเห็นว่าไม่มีรหัส XV60 เพราะในช่วงนั้นเนี่ยรหัส 50 ลากขายยาวมากและในโฉมนี้นะครับซึ่งมีการปรับหน้าเปลี่ยนรูปแบบใหม่มันจะมีชื่อเรียกเล่นๆว่า XV60 ครับรถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota Camry 2.5 HV Premium เจนที่ 5 รหัส XV50 หรือในบ้านเราเรียก ACV50 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2011 สิ้นสุดในปี 2017 เนื่องจากว่าเป็นโฉมที่ลากขายยาวมากนะครับเลยมีการ Minor Change 2 ครั้งในปี 2015 ซึ่งก็คือโฉมนี้นะครับส่วนใหญ่คนจะรู้จักในชื่อของ D4S และในโฉมปี 2016 นะครับเราจะเรียกว่า S Sport คันนี้จดทะเบียนในปี 2015 ครับมาดูเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์ไฮบริดระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้าระบบอาร์คินสันแบบวางหน้าวางขวางขับ 2 ขับหน้าขับวาลดิโซขนาด 2.5 ลิตรรหัส 2ARFXE 4 สูบเรียงดับเบิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ป16 วาล์ว VVTi 160 แรงม้าแรงบิด 213 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 105 แรงม้าแรงบิด 270 นิวตันเมตรรวมทั้ง 2 ระบบนะครับจัดเท่ากับ 205 แรงม้าเกียร์เป็นแบบ eCVT ครับเพลทและเลเบลที่รถเดิมคือจะต้องมีในห้องเครื่อง 4 จุดครับ 1 2 3 และ 4 บนฝากระโปรง 4 จุดครับ 1 2 3 และ 4 ตัวอย่างที่ดีในการบำรุงรักษารถบันทึกไว้ครับว่าเปลี่ยนเมื่อไหร่มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน0 ถึง 100 7.8 วินาทีท็อปสปีด180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวงเลี้ยว 6 เมตรครับช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อด้านหน้าเป็น MacPherson Stud ด้านหลังเป็น Dual Link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อพ่วงด้วย ABS TCS BA และ EBA ครับ
ยางเดิมติดรถมีขนาด 215-55-17 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 205 จนถึง 235 ปัจจุบันคันนี้ใส่ยางขนาด 235-45-18 ใส่แม็กใหญ่ขึ้น ฉะนั้นถ้าอยากให้รถสูงเท่าเดิม ต้องลดซีรีส์ยางแก้มให้เตี้ยลงครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่ากาวเคลียร์แลนซ์150มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1.6 ตัน จะหนักกว่าตัวเครื่องยนต์ 2.0 อยู่ประมาณ 50 กิโลครับ มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.82 ยาว 4.84 สูง 1.47 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.77 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบยูนิบอดี้หรือว่าโมโนคอกบอดี้สไตล์ซีดานแพลตฟอร์ม K แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 65 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 91 และรองรับถึง E10 ครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของรถกันครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟ ครับสวัสดีครับลุงครับ เจ้าของกิจการ CG Auto Car นะ ครับ เจ้าของเต็นท์เนี่ยรถผ่านมือมาเยอะแยะ ปกติคุณใช้รถอะไร ผมนะครับใช้ทั้งเบนซ์ฮอนด้าฟอร์ดมิตซูหลักๆอยู่แค่นี้ครับครับ แต่ณปัจจุบันใช้ Mazda กับ Toyota 2 อย่าง เพราะ ก่อนอื่นนะครับบอกเลยว่า Toyota เนี่ยไม่ใช่รถเทพ ไม่ใช่รถการขับขี่เหนือกว่าชาวบ้าน ครับ ตั้งแต่สัมผัสรถหลาย ๆ แบรนด์มาเนี่ย Toyota เป็นรถที่ตอบโจทย์ถึงว่าใช้งานระยะยาวมันคุ้มค่ามันตอบโจทย์ แล้วก็ไม่ต้องซ่อมบ่อยเหมือนแบรนด์อื่นแค่นั้นเอง ประมาณนั้น ใช่ครับ เวลาที่คุณซื้อรถเข้ามาเวลาที่ปรับปรุงอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าหรือว่า ง่ายกว่าแล้วก็จุดบกพร่องตัวรถมีน้อยกว่าแบรนด์อื่น อ่าฮะ บางคันแทบไม่มีเลย ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราแก้ไขเนี่ยเราจบ แต่แบรนด์อื่นบางทีแก้ไขแล้วมันลามไปจุดนู้นจุดนี้ จนตอนหลังเลยขายแต่รถแบรนด์โตโยต้าอย่างเดียวครับ อ๋อหลักๆ ตอนนี้เป็นโตโยต้า โตโยต้าอย่างเดียวเลยครับ ใช่ ถ้าอยากจะเลือกซื้อโตโยต้ายกตัวอย่างเช่นรุ่นเนี้ยเราต้องดูอะไรบ้าง เอาง่ายๆนะครับโครงสร้างตัวรถโตโยต้าเป็นรถการประกอบที่ถือว่าเนียนที่สุดในกลุ่มนะครับการเชื่อมต่อตัวถังเนี่ยรถชนมาหนักหรือว่ารถเกิดอุบัติเหตุมาหนักเนี่ยเราสามารถดูง่ายเลย ต่างจากแบรนด์อื่นเลย ครับ นะครับแต่เราไม่ขออ้างยี่ห้ออื่น เอาดูโตโยต้าเป็นหลักนะครับ และที่สำคัญระบบกลไกระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้า อย่าไปวิตกครับ ซ่อมไม่แพงและปัจจุบันดูแลง่าย และผมใช้รถโตโยต้าส่วนตัวไฮบริดทั้งหมด 3 คัน 3 คัน AVV 40 AVV 50 และ Altis Hybrid Premium อีกคันหนึ่งตัวใหม่ อ๋อ ใช่ เป็นไฮบริดหมดเลย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจะแอนตี้กับรถพวกนี้ ครับ พอได้สัมผัสปุ๊บเลยบอกว่าการขับขี่มันไม่เหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป มีอัตราเร่งที่ดีกว่า เปลี่ยนน้ำมันกว่า แล้วก็การบำรุงรักษาผมว่ามันยาวกว่านะ ยาวกว่ารถน้ำมันสันดาปนะครับลุง มันเหมือนมันแบ่งหน้าที่การทำงาน มันไม่ได้ทำงานเครื่องอย่างเดียวแบบ มันถนอมเครื่องยนต์มากกว่าประมาณนั้นใช่ไหม ใช่ใช่และที่สำคัญเนี่ยผมบอกเลยนะคนใช้มักไม่พูด แต่คนไม่ได้ใช้มาพูดกันว่าอย่าเล่นเลยไฮบริดณปัจจุบันบอกเลยว่าตอบโจทย์เลยครับประหยัดแล้วก็คุ้มค่า เมื่อกี้ติดใจอยู่ประเด็นหนึ่งที่คุณบอกว่ามี 40 50 แล้วมี Altis ด้วย ครับ ไฮบริดอยู่ในบ้านทั้ง 3 คัน ใช่ครับ แล้วมันมี Altis เนี่ยใหม่สุดถูกป่ะ ใช่ครับ ในเรื่องของระบบการขับขี่ครับ ความประหยัดมีความแตกต่างกันไหม เอาติดประหยัดกว่า ประหยัดกว่า ใช่แล้วเอาติดการขับขี่พูดไปคนจะหมั่นไส้หรือเปล่านะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดตัว 50 ของ Camry เนี่ยการกวาดถนนจะสู้เอาติดไม่ได้เลย หมายถึงตัวใหม่นะ ใช่ แต่อย่างนี้อารมณ์เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ เวลาขับเอาติดเนี่ยเวลาสัตว์โค้งตัวใหม่ไฮบริดเนี่ยนิ่งเสถียรคมกว่าแม่นกว่าหัวไวกว่า แต่เวลาขับทางไกลความล้าของคนขับเนี่ยยังไงก็สู้แคมรี่ไม่ได้แคมรี่สบายกว่า เพราะอันนี้ฐานล้อมันกว้างกว่า แคมรี่ขับเนียนกว่าสบายกว่าช่วงล่างดีกว่าตอบโจทย์เลยคือเป็นรถที่ขับดีแคมรี่แต่เอาติดตัวใหม่เป็นรถที่ขับสนุก ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตัว 70 ตัว 70 ผมก็สัมผัสมาอยู่หลายคันนะครับตัว 70 นี่ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่จบไม่ต้องพูดและเพอร์เฟกต์หมดทุกอย่าง อันนี้เราพูดถึงตะเก๋งเดี๋ยวคนน้อยใจ แล้วกระบะเป็นไงบ้าง กระบะตระกูลโตโยต้าใช่ไหมครับรถโตโยต้าเนี่ยผมบอกเลยนะ เป็นรถที่ณยุคปัจจุบันช่วงล่างก็ไม่ได้เป็นรองแบรนด์อื่นนะครับแต่ถามว่าจุดดีและจุดเสียมันมีอยู่แล้วทุกแบรนด์อยู่ที่ว่าเราจะรับสภาพจุดดีจุดด้อยของรถแต่ละแบรนด์นั้นได้อย่างไรแค่นั้นเอง ประมาณนั้นแต่ว่าก็ยังฟันธงว่าเล่นได้ ผมกล้าพูดนะรถตระกูลโตโยต้าเนี่ยผมซื้อมาไม่870,000 โลเอามาผมเปิดเครื่องเปลี่ยนสายพันธุ์ทัมมิ่งอย่างเดียวรถวีโก้แชมป์
เสียงเงียบกริบไอไม่ไหล อ่า น้ำมันไม่ดันทุกอย่างปกติหมดเลย นี่แหละคือความน่ารักของแบรนด์โตโยต้า ให้ฝากอะไรเกี่ยวกับเต็นท์นิดนึง เต็นท์ของเรานะครับเป็นเต็นท์บ้านๆเล็กๆนะครับอยู่ซอยพุทธบูชา 44 แยก 8 นะครับเต็นท์เราเนี่ยขายแต่รถแบรนด์โตโยต้ามือ 2 คัดสภาพนะครับก็ฝากด้วยครับเรามีรถโตโยต้าคัดสภาพมือ 2 ไว้ให้ท่านเลือกใช้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานรถของเราซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อมแน่นอนครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ087-675-2755 ครับบริหารงานโดยเฮียก๊อฟรักโตโยต้าครับ และถ้ามาจากคลองลุงหักคอมีอะไรบ้าง ถ้าเงินผ่อนนะครับของช่องลุงนะครับฟรีค่าจัดโอนนะครับและแถมฟรีประกันให้ทุกคันครับ งั้นวันนี้ขอบคุณกอล์ฟมากนะครับ ขอบคุณครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ 2 ดอก กระจกทุกบานจะมีโลโก้โตโยต้ากระจกมองข้างเฉพาะทางด้านขวามือ จะเป็นแบบ 2 เลนซ้อนกัน เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองให้กว้างขึ้น และทั้ง 2 ข้างนะครับจะมีระบบ By Sport มาให้ด้วย ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุซอฟท์ทัชหนัง นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูป ตกแต่งด้วยลายไม้เลเบลที่เสา B มี 2 จุดครับ 1 และ 2 ครับเมมโมรี่เบาะให้มา 2 ตำแหน่งครับ ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา ล็อกกระจก ล็อกประตู สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมดครับ ช่องเก็บของและที่ใส่ขวดน้ำขนาด 600 ซีซี ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ไฟเวลคัมไลท์หรือว่าไฟกาวไลท์มีมาให้ทั้ง 4 ประตูครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ยกเบาะด้านหลัง ปรับพนักพิง มีหนุนหลังมาให้เป็นแบบ 2 ทิศทางครับ ที่เปิดฝากระโปรงท้าย และที่เปิดฝาถังน้ำมัน มีที่พักเท้ามาให้ เป็นแป้นพลาสติกยึดไปกับพรมครับ เบรกมือเป็นแบบแป้นเหยียบวิธีการใช้งาน ล็อก ปลดล็อกครับ ช่องเสียบ OBD2 อยู่ทางด้านขวามือ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ปุ่ม Engine Start Stop พับกระจกมองข้าง เปิดปิดระบบการทรงตัว เปิดปิดระบบ By Sport เปิดปิดระบบ Parking Sensor ป้องกันการชนด้านหน้า Lane Keeping ช่องแอร์พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 4 ก้านหุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ต ตกแต่งด้วยลายไม้ด้านบน วงกำลังดี ขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ และเป็นแบบกระดก ปรับด้วยไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้น ลงครับ ทางด้านซ้ายมือเกี่ยวกับระบบมัลติฟังก์ชันทำงานร่วมกับหน้าจอหลักนะครับ เมนูการใช้งานย้อนกลับเพิ่มเสียงลดเสียงโหมดการใช้งานหรือว่าปิดเสียงครับ ทางด้านขวามือจะทำงานร่วมกับหน้าจอเรือนไมค์ TFT ขนาด 3.5 นิ้ว และรับสายกับโทรเข้าโทรออกครับก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือปรับได้ 4 ระดับเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับก้านสัญญาณไฟเลี้ยวที่เปิดไฟหน้าที่เปิดไฟสูงอยู่ทางด้านขวามือเป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันระบบครูซคอนโทรลระบบป้องกันการชนด้านหน้าจะชะลอรถให้ครับเรือนไมค์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 3 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวานะครับเกี่ยวกับระบบไฮบริดด้านล่างเป็นอุณหภูมิน้ำตรงกลางเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถขวามือเป็นไมค์ความเร็วได้ถึง 240 และน้ำมันครับแดชบอร์ดและคอนโซลกลางโดยรวมถือว่าออกแบบได้ดีกว่ายุคก่อนๆเยอะครับฟังก์ชันออปชันการใช้งานดีตำแหน่งการวางอุปกรณ์ดีช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่องวัสดุหนังซอฟท์ทัชนอกเหนือจากนั้นนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปตกแต่งด้วยสีมิลลิเนียมและลายไม้ถุงลมนิรภัยมี 7.9 ลูกครับคู่หน้า 2 เสา A2 เบาะคู่หน้า 2 เสา C2 และรองหัวเข่าคนขับ 1 ครับนาฬิกาดิจิตอลช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่องวิทยุติดรถยนต์จากโรงงานเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7.5 นิ้วมีระบบนำทางมาให้ด้วยฟอนต์ภาษาไทยอ่านง่ายครับระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแสดงผลเป็นดิจิตอล
ควบคุมอุณหภูมิแยกได้ 3 โซนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน ปรับอุณหภูมิทางด้านซ้ายมือ โหมดการใช้งาน ปรับแรงลมได้ 7 ระดับ ระบบกรองอากาศ ปรับอุณหภูมิทางด้านขวามือ และปรับอุณหภูมิรวม สวิตช์ควบคุมแอร์รวมทั้ง 3 โซน เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ ไล่ฟ้าด้านหน้า ไล่ฟ้าด้านหลัง อากาศภายในภายนอก เปิดปิดระบบแอร์อัตโนมัติ ปิดแรงลมหรือปิดการทำงานครับ ม่านไฟฟ้าด้านหลังเป็นแบบ One Touch ครับ ยกเลิกการทำงานกดอีก 1 ที เป่าลมเบอกคู่หน้า ระบบ Eco Mode และระบบการขับขี่ EV Mode ครับ มีช่องเสียบ USB AUX และ Power Outlet มาให้อย่างละ 1 ช่อง ช่องเก็บของกระจุกกระจิกลึกประมาณ 3 นิ้วฟุต วัสดุเป็นพลาสติกครับ ที่วางแก้วหรือคัพโฮลเดอร์มีมาให้ 2 ช่องนะครับ พื้นด้านล่างเป็นยางรองกันลื่น เป็นแบบปรับขนาดอัตโนมัติ สามารถปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นช่องเก็บของก็ได้ สามารถใส่แก้วขนาด 30 ใส่ 2 ออนได้พร้อมกันทั้ง 2 ช่องครับ เกียร์เป็นแบบ ECVT นะครับ รูปทรงเกตไทป์วัสดุด้านในเป็นเฟือง สามารถจอดแปะหรือจอดให้เข็นได้ เพราะมีปุ่มชิปล็อกอยู่ตรงนี้ครับ มีระบบ Wireless Charging มาให้ด้วยครับ ที่พักแขนวัสดุดีมากครับ ด้านในเป็นฟองน้ำ ด้านนอกหุ้มด้วยหนัง ความรู้สึกในการเท้าดี ข้างใต้เป็นช่องเก็บของมีมาให้ 2 ชั้นครับ ชั้นแรกเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก และมีช่องเก็บเหรียญมาให้ด้วย พื้นเป็นแบบยางรองกันลื่นครับ ด้านล่างเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ พื้นเป็นพรมลึกประมาณฝ่ามือครึ่งครับ ระยะกับคันเกียร์ถือว่าดีครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือ วัสดุด้านนอกเป็นหนัง ด้านในบุด้วยฟองน้ำความรู้สึกในการเท้าดี ระยะกับพวงมาลัยดีมากๆครับ เก๊ะเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ ลุงชอบครับ เพราะรถสมัยนี้ไม่ค่อยมีมาให้แล้ว แต่น่าจะทำแบบหน่วงมาให้ครับ เพราะว่ารถในราคา1.8 ล้านเปิดอย่างนี้กระแทกขาหมดนะ พื้นที่เก็บของด้านในมีขนาดใหญ่นะครับ ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ความกว้างกำลังดี ความยาวแคบไปนิดนึงครับ มีช่องเก็บแว่นมาให้ 1 ช่องครับ พื้นด้านในเป็นสักหลาด ไฟ 2 ห้องโดยสารและไฟ 2 แผนที่ด้านหน้านะครับ ใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งาน ไฟ 2 แผนที่ ไฟ 2 ห้องโดยสารครับ ม่านบังแดด วัสดุด้านในดีมากครับ แต่วัสดุด้านนอกเป็นผ้าหุ้ม เพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิต ในเมืองหนาวอาจจะดีครับ แต่ในเมืองร้อนเวลาเราใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างสกปรกได้ง่าย มีกระจก2 หน้ามาให้ 2 ด้านครับ เวลาเปิดฝาไฟจะติด ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคามีมาให้ 4 อัน วัสดุซับเสียงบนหลังคาดีมากครับ เบาะที่นั่งคนขับดีมากๆครับ นั่งสบาย วัสดุเป็นหนังทั้งตัว บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราตรงนี้เป็นหนังรูนะครับ เพื่อการระบายอากาศที่ดี บริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบ ตัวเบาะใหญ่กว้างแบยาว นั่งสบาย รองต้นขาได้ดี พนักพิง ปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งได้ครับ หัวหมอนเป็นแบบฟิกตำแหน่งนะครับ แต่มาในทรงแบบหัวหมอนนิรภัยอย่างวอลโวเบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้ายกเบาะด้านหลัง ปรับพนักพิง แตกต่างจากเบาะคนขับก็คือไม่มีเมมโมรี่เบาะกับหนุนหลังเท่านั้นครับ ตำแหน่งเบาะต่ำสุดนะครับ ระดับสายตาลุงอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางกระจกประมาณ 1 นิ้วครับ เล็กรูมออกแบบได้ดีมาก มีอยู่ 1 กำปั้นกับอีก 3 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้า ขาขวาเหยียดที่สุด ขาซ้ายติดซุ้มล้อนิดนึง ขยับประมาณ 6 นิ้วเหยียดที่สุดเช่นเดียวกัน เวลาที่เราเหยียดขาสุดแล้วนะครับ จะมีระยะห่างจากคอนโซล 1 กำปั้นครับ เยอะมาก เฮดรูมในตำแหน่งเบาะต่ำสุดนะครับ มีอยู่ 2 กำปั้น
กับอีก 3 นิ้วครับกระจกประตูลงได้สุดทั้ง 4 บานประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังนิดนึงครับและติดที่เสา C นิดเดียวจริงๆครับแผงประตูแถว 2 วัสดุซอฟท์ทัชหนังนอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปตกแต่งด้วยลายไม้ครับมีที่ใส่ขวดน้ำขนาด600ซีซีมาให้2ช่องครับมีม่านด้านข้างมาให้ด้วยครับด้านหลังเบาะคู่หน้ามีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้2ช่องและที่ลุงชอบมากๆนะครับก็คือมีมือจับมาให้ด้วยตรงนี้มันมีประโยชน์มากครับทำให้การเข้าออกห้องโดยสารทำได้สะดวกมากขึ้นและมีสไตล์คล้ายๆกับ Toyota Crown ครับเนื่องจากว่าเป็นรถของผู้บริหารนะครับที่เบาะด้านข้างคนขับขวามือจะมีสวิตช์ปรับเบาะให้เลื่อนไปด้านหน้าได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารให้กว้างขึ้นครับด้านหลังคอนโซลกลางเป็นช่องแอร์แถว 2 ครับเบาะที่นั่งแถว 2 นั่งสบายมากๆเหมาะกับเป็นรถผู้บริหารอย่างแท้จริงครับตัวเบาะใหญ่กว้างแบนั่งสบายและยาวครับเวลานั่งจริงจะเห็นได้ว่าลองมาถึงต้นขาเลยตรงนี้ลุงชอบครับพนักพิงอยู่ในองศาที่ดีและที่สำคัญครับสามารถปรับให้มันเอนได้มากกว่านี้จนเป็นเบาะนอนได้ด้วยหัวหมอนปรับความสูงได้4ตำแหน่งครับและเป็นหัวหมอนรุ่นหนึ่งของรถโตโยต้าที่ลุงชอบมากความรู้สึกในการพิงนะครับมันเหมือนกับหนุนหมอนนอนเลยเฮดรูมมีอยู่1กำปั้นกับอีก2นิ้วครับเล็กรูมจุดที่แคบที่สุดนะครับมีอยู่กำปั้นกับอีก4นิ้วมีขนาดนี้สามารถนั่งไขว่ห้างได้พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมากเนื่องจากว่าเป็นรถขับหน้าครับเลยราบเสมอกันทำให้การเข้าออกห้องโดยสารหรือว่า walk to จากด้านซ้ายไปด้านขวาหรือด้านขวาไปด้านซ้ายทำได้ง่ายและรางเบาะด้านหน้าสูงครับสามารถสอดเท้าได้สุดเดินทางไกลเปลี่ยนอริยบทได้สบายที่พักแขนมีขนาดใหญ่ครับกว้างความรู้สึกในการเท้าเนี่ยอาจจะแข็งไปนิดนึงข้างใต้เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ครับพื้นด้านในบุด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิตและมีช่องเสียบ power outlet มาให้1ช่องครับด้านหน้าจะมีที่วางแก้วหรือคัพโฮลเดอร์มาให้2ช่องเป็นแบบปรับขนาดอัตโนมัติสามารถใส่แก้วขนาด32 ออนซ์ได้พร้อมกันทั้ง2แก้วครับฟังก์ชันการใช้งานที่เบาะแถว 2 ปรับเบาะทางด้านซ้ายมือปรับเบาะทางด้านขวามือโหมดเกี่ยวกับระบบมัลติมีเดียหรือว่าวิทยุครับม่านด้านหลังและระบบปรับอุณหภูมิโซน 3 ครับปรับเบาะเอนได้มากสุดขนาดไหนมาดูกันครับเยอะมากนั่งทางไกลสบายมากครับในตำแหน่งเบาะพระราชานะครับปรับพื้นที่ได้มากสุดขนาดไหนมาดูกันปรับเอนก่อนสุดแล้วปรับพื้นที่วางเท้าครับทำเบาะให้ตั้งก่อนแล้วปรับเลื่อนไปข้างหน้าครับลุงลองนั่งให้ดูนะครับลุงสูง177 เซนเนี่ยพื้นที่เป็นแบบนี้เลยครับตำแหน่งเบาะคนที่5ในกลุ่มของรถผู้บริหารส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยคำนึงถึงกันครับแต่คันนี้ทำได้ดีหัวหมอนปรับความสูงได้1ระดับนะครับตำแหน่งแค่พอใช้งานได้พนักพิงค่อนข้างแข็งไปนิดนึงเพราะว่าเป็นที่พักแขนตัวเบาะกว้างนั่งสบายครับที่วางเท้ามีเป็นของตัวเองลุงเท้าเบอร์ 8พอวางแล้วนะครับยังมีพื้นที่ห่างอยู่ประมาณ 2-3 นิ้วตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ดีแต่เด็กนั่งได้สบายมากๆครับสำหรับพนักพิงของรถรุ่นนี้นะครับสามารถปรับได้แบบ40 20 40เข็มขัดนิรภัยมีมาให้3จุดครับเก็บดีๆนั่งไม่ทิ่มดักและตำแหน่งเบาะคนที่5เป็นแบบล็อก3จุดครับมีระบบ ISOFIX มาให้ด้วยครับไฟ2ห้องโดยสารแถว2เป็นทั้งไฟ2แผนที่และไฟ2ห้องโดยสารนะครับใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งานไฟ2แผนที่ไฟ2ห้องโดยสารจะทำงานร่วมกับสวิตช์ด้านหน้าครับและคนใช้รถไฮบริดนะครับโดยเฉพาะของตระกูลโตโยต้ารุ่นเก่าๆตัวระบบระบายอากาศจะอยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านข้าง
ฉะนั้นใครที่ใช้รถในตระกูลนี้นะครับความสะอาดภายในห้องโดยสารสำคัญเพราะมันดึงอากาศจากภายในรถนะครับเข้าไประบายความร้อนแบตเตอรี่ถ้าระบายไม่ดีทำให้แบตเสื่อมสภาพไวและสิ่งที่ควรจะทำนะครับตัวแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีพัดลมระบายอากาศควรทำความสะอาดอย่างน้อยปีละ1 ครั้งห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้3 วิธี 1. สวิตช์ภายในห้องโดยสาร 2. สวิตช์ที่ฝาท้ายและ 3. ที่กุญแจรีโมทกดค้างประมาณ3 วินาทีครับเป็นแบบปลดล็อกเท่านั้นไม่ได้เปิดเป็นไฟฟ้าให้นะพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระมีอยู่371 ลิตรครับถ้าเปรียบเทียบกับ ACV 50 ด้วยกันจะเล็กลงกว่าเล็กน้อยครับเพราะต้องเป็นพื้นที่ของแพ็คแบตเตอรี่ไฮบริดด้วยวางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้ครับไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงนี้ครับทางด้านขวามือจะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ลูกเล็กครับเน้นนะครับให้ใช้ของดีถ้าใช้ของก๊อกแก๊กเนี่ยรถมีปัญหาเรื่องการใช้งานครับข้างใต้จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ครับเครื่องมือแม่แรงและอุปกรณ์ต่างๆครับล้อติดรถเดิมจะเป็นแบบนี้ครับพื้นที่ขนาดนี้5 คนยังเพียงพอกับการใช้งานครับข้อดี 1. เครื่องยนต์สมรรถนะการขับขี่อัตราเร่งตีนต้นความประหยัดมาครบ 2. ระบบไฮบริดมีความเสถียรทนทานไม่จุกจิก 3. ออปชั่นฟังก์ชันระบบความปลอดภัยให้มาครบจัดเต็มเบาะแถว2ปรับนอนได้คุ้มซะยิ่งกับคุ้ม 4. ระบบช่วงล่างเมื่อเปรียบเทียบกับรถยุโรปในกลุ่มเดียวกันบางคันยังอายครับ 5. ราคามือ2ตอนนี้ดีมากได้รถตลาดแบบปีไม่ลึกในออปชั่นดีๆครับข้อเสีย 1. เบาะแถว2พับไม่ได้ทำให้ขาดความอเนกประสงค์ไปนิดนึงครับ 2. ระบบบลูทูธใช้งานแฮนด์ฟรีแล้วมีเสียงสะท้อน 3. รูปร่างหน้าตาสวยก็จริงแต่คล้ายกับ Toyota Altis ออกมาใหม่ๆคนสับสนเยอะ 4. หน้าจอหลักลวนคิดช้าระบบนำทางตอบสนองช้า 5. แบตเตอรี่ลูกเล็กมีราคาแพงอาการประจำรุ่น 1. ระบบพวงมาลัยหลวมมีเสียงดังให้เช็คยอยหรือว่าแหลกครับ 2. คอนโซลละลายเหนียวสงสัยจะเป็นอาการประจำรุ่นติดต่อมาจาก ACV 40 ครับ 3. ระบบสายไฟเสื่อมสภาพง่ายและไม่รู้เป็นอะไรหนูชอบแทะครับ 4. จานดิสเบี้ยวง่ายทำให้ประสิทธิภาพการเบรกลดลงครับ 5. ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดเสื่อมสภาพขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานและการดูแลรักษาโดยส่วนตัวแนะนำให้ทำความสะอาดพัดลมระบายอากาศแบตเตอรี่ไฮบริดอย่างน้อยปีละ1 ครั้งครับอัตราสิ้นเปลืองในเมือง 13-15 กิโลลิตรนอกเมือง 19-21 กิโลลิตรโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15-19 กิโลลิตรถือว่าเป็นรถใหญ่ที่มีความประหยัดมากครับคู่เปรียบในยุคนั้นนะครับ 1. Honda Accord 2. Nissan Tiana และ 3. Hyundai Sonata ครับราคามือหนึ่งทุกรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่ 1.3 จนถึง 1.9 ล้านราคามือ2ณปัจจุบันนะครับหาซื้อได้ตั้งแต่ 450,000 จนถึง 550,000 บาทถือว่าราคาดีมากๆถ้าเปรียบเทียบกับรถตลาดกับ Toyota Camry นะครับ ACV 50 โดยเฉพาะโฉมตั้งแต่ D4S ขึ้นไปสำหรับลุงถือว่ามันคือจุดเปลี่ยนที่ลงตัวครับเพราะรูปร่างหน้าตานะครับดูมีความโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากขึ้นฟังก์ชันออปชันการใช้งานดีมากๆและที่สำคัญด้วยความเป็น Toyota นะครับอะไหล่มีให้เลือกหลายเกรดอู่ซ่อมนะครับมีเพียบทำให้เราสามารถใช้รถได้สบายทั่วไทยถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับเขาตอนนั้นที่จะบอกมันมีแค่2 คันนี้ใช่ไหมมันคงทั้ง2 คันเลือกเอาเลยเพราะว่า
ตัว Camry นะครับ ACV 50เนี่ยโดยส่วนตัวสำหรับลุงนะที่ลงตัวกับการใช้งานมากๆเลยก็คือตั้งแต่โฉม D4S กับ E-Sport เนี่ยแหละครับก็คือตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นไปเพราะรูปทรงโฉบเฉี่ยวการใช้งานดีช่วงล่างนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Mercedes-Benz ในยุคเดียวกันแล้วแต่ความชอบเลยแต่ส่วนตัวลุงชอบคันนี้มากกว่าลุงว่าความเร็วสูงเนียนกว่าครับค่าซ่อมค่าดูแลรักษาถูกมากๆเอาเป็นว่าราคามือสองณปัจจุบันตอนนี้โคตรคุ้มเลยครับ